สวัสดีครับสำหรับคนรักสัตว์ทุกคนเลยนะครับการมีน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงน่ารักอยู่ข้างๆเนี่ยมันคือความสุขอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมครับแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่านอกจากความรักความผูกพันแล้วเนี่ยในทางกฎหมายเรามีความรับผิดชอบอะไรกับเขาบ้างวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับกฎหมายคุ้มครองสัตว์เลี้ยงที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนแต่บอกเลยว่าสำคัญมากๆครับเอาละครับตัวเอกของเรื่องนี้ก็คือพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์ปี 2557 เนี่ยแหละครับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนเป็นคู่มือการเป็นเจ้าของที่ดีฉบับ Official เลยนะครับเพราะมันไม่ได้พูดแค่เรื่องห้ามทำร้ายสัตว์อย่างเดียวแต่มันลงรายละเอียดไปถึงว่าเราจะดูแลเขายังไงให้มีความสุขให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีจริงๆแต่ก่อนจะไปไกลกว่านั้นเนี่ยผมอยากชวนคิดเรื่องนี้ก่อนเวลาเราพูดกันว่าเราเป็นเจ้าของหมาเจ้าของแมวในมุมของกฎหมายแล้วเนี่ยคำว่าเจ้าของมันหมายความว่ายังไงกันแน่ครับมันอาจจะลึกซึ้งแล้วก็กว้างกว่าที่เราเคยเข้าใจกันก็ได้นะครับและนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันในวันนี้ครับเราจะเริ่มตั้งแต่ภาพรวมของกฎหมายเลยแล้วไปดูคำศัพท์สำคัญที่ต้องรู้จริงๆต่อด้วยหน้าที่และข้อห้ามอะไรทำได้อะไรห้ามทำเด็ดขาดแล้วถ้าทำผิดล่ะก็จะไปดูกันที่บทลงโทษซึ่งไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับและสุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่าจะก้าวไปสู่การเป็นเจ้าของที่ดีได้ยังไงที่ต้องมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะเหตุผลง่ายๆเลยครับว่าสัตว์เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับเรานี่แหละครับกฎหมายก็เลยต้องเข้ามาช่วยดูแลให้แน่ใจว่าสัตว์ทุกตัวจะได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมตามธรรมชาติของเขาจริงๆความรักอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอครับเอาละครับมาถึงส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยนะฮะก็คือเรื่องของคำนิยามในทางกฎหมายการทำความเข้าใจสองคำนี้ให้ดีเนี่ยถือเป็นก้าวแรกเลยของการเป็นเจ้าของที่รับผิดชอบอย่างแท้จริงครับคำแรกนะครับการจัดสวัสดิภาพสัตว์ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นคำวิชาการจ๋าเลยแต่จริงๆแล้วมันเรียบง่ายมากๆครับมันคือการดูแลขั้นพื้นฐานที่จำเป็นสุดๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการจัดหาที่อยู่อาหารน้ำที่สะอาดและเพียงพอแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพเขาให้ดีด้วยป้องกันโรคต่างๆพูดง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นแหละครับและคำที่2เจ้าของสัตว์ครับตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะฮะเพราะกฎหมายได้มองว่าเจ้าของคือคนที่มีชื่อในใบทะเบียนหรือคนที่จ่ายเงินซื้อหมายเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงผู้ครอบครองและที่สำคัญมากๆเลยก็คือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลสัตว์ด้วยขอย้ำตรงนี้ชัดๆอีกทีนะครับว่านี่คือจุดเปลี่ยนเลยหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าถ้าเราไปต่างจังหวัดแล้วฝากเพื่อนบ้านให้ช่วยดูแลน้องหมาของเราในช่วงเวลาที่เราไม่อยู่นั้นนะครับเพื่อนบ้านคนนั้นจะถูกนับว่าเป็นเจ้าของสัตว์ตามกฎหมายนี้ไปด้วยทันทีและก็ต้องรับผิดชอบในการจัดสวัสดิภาพสัตว์เหมือนกับเราทุกอย่างเลยนี่คือประเด็นที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปครับพอเรารู้แล้วนะครับว่าเจ้าของคือใครบ้างแล้วการจัดสวัสดิภาพสัตว์คืออะไรทีนี้เรามาดูกันแบบชัดๆเลยว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างและมีข้อห้ามอะไรที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดเลยนี่เลยครับสรุปหน้าที่หลักๆมาให้4ข้อแบบเข้าใจง่ายๆตามกฎหมายมาตรา22ซึ่งมันก็คือหลักการจัดสวัสดิภาพสัตว์ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นั่นเองครับตั้งแต่อาหารการกินที่อยู่การดูแลสุขภาพไปจนถึงสภาพแวดล้อมทั้งหมดนี้คือความรับผิดชอบของเราในฐานะเจ้าของเต็มๆเลยครับและนี่คือข้อห้ามที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งในกฎหมายฉบับนี้ครับมาตรา23เขียนไว้ชัดเจนมากว่าห้ามปล่อยละทิ้งหรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้สัตว์พ้นจากการดูแลของเราไปโดยไม่มีเหตุผลที่ดีพอโอ้โหเป็นข้อความที่ส่งพลังแล้วก็ส่งสารไปถึงเจ้าของทุกคนได้แบบชัดเจนมากๆเลยครับใช่เลยครับการนำสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทิ้งไม่ว่าจะเอาไปปล่อยที่วัดหรือที่ไหนก็ตามมันไม่ได้เป็นแค่การกระทำที่น่าเศร้าหรือไร้ความรับผิดชอบเท่านั้นนะครับแต่มันคือการกระทำที่ผิดกฎหมายแบบเต็มๆเลยและแน่นอนว่ามีบทลงโทษตามมาด้วยเมื่อมีการกระทำผิดก็ต้องมีบทลงโทษตามมาใช่ไหมครับในส่วนนี้แหละครับเราจะมาดูกันว่าถ้าเจ้าของไม่ทำตามหน้าที่หรือไปฝ่าฝืนข้อห้ามเข้าจะต้องเจอกับอะไรบ้างซึ่งผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยรู้ไว้ได้ไม่พลาดครับ 40,000 บาทครับตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนตกใจได้เลยนะฮะ 40,000 บาทนี่คือตัวเลขของบทลงโทษที่เกี่ยวกับการที่เราละเลยหน้าที่ในฐานะเจ้าของสัตว์ครับถูกต้องครับโทษปรับสูงสุดถึง 40,000 บาทเนี่ยมีไว้สำหรับเจ้าของที่ไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ให้เหมาะสมหรือการทำการทอดทิ้งสัตว์นั่นเองครับซึ่งก็คือการทำผิดตามมาตรา22และ23ที่เราเพิ่งจะดูกันไปเมื่อสักครู่นี้นี่แหละครับ
ตารางนี้ยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะฮะ ถ้าเป็นการทารุณกรรมสัตว์แบบตรงๆเลยเนี่ยโทษจะหนักที่สุด มีทั้งจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ที่น่าสนใจคือช่องข้างล่างครับ การไม่จัดสวัสดิภาพสัตว์ หรือการทอดทิ้ง มีโทษปรับสูงสุดที่ 40,000 บาทเหมือนกัน จะเห็นได้เลยนะครับว่ากฎหมายมองว่าการละเลยก็สร้างความทุกข์ทรมานให้สัตว์ได้ไม่ต่างจากการทำร้ายเลย เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วเราก็ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดกันไปแล้วนะครับว่า การเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ดีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวจริงๆครับแต่มันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วย ถ้าให้สรุป 3 ข้อเน้นๆ ที่อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ข้อแรกเจ้าของไม่ได้หมายถึงแค่เราคนเดียว แต่รวมถึงคนที่เราฝากให้ดูแลด้วย 2. หน้าที่หลักของเราคือการจัดสวัสดิภาพพื้นฐานให้ครบ ทั้งที่อยู่อาหารน้ำสุขภาพ และข้อสุดท้ายข้อ 3. การทอดทิ้งสัตว์เป็นสิ่งผิดกฎหมาย มีโทษปรับสูงสุดถึง 40,000 บาทครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในการจะเลี้ยงสัตว์สักชีวิตหนึ่งให้ดีเนี่ยความรักอย่างเดียวมันเพียงพอจริงๆหรือเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักมาพร้อมกับความเข้าใจและความรับผิดชอบตามกฎหมายแล้วนั่นแหละครับคือการเป็นเจ้าของที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาอย่างแท้จริง